เป็นถือว่าเป็นเวทีนะคะเปิดโอกาสให้เราได้ชมความสามารถของลูกหลานของเราค่ะว่าลูกหลานของเราก็มีทั้งเรื่องของท่านนี้เหมือนกันและการโชว์พวกนี้นะครับคุณวงมันก็มาจากค่าเรียนเสรีนะครับหรือมีแอคทิวิตี้นะครับที่เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมนะครับเราก็ถ่ายทอดออกมาเป็นผลผลิตอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโชว์เล่นเปียโนเลยวงไวโอลินเลยวงโยนวันที่อยู่ร้องเพลงภาษาจีนก็ตามภาษาอังกฤษก็ตามนะครับนี่คือผลจากการเรียนนะฟรีแอคทิวิตี้คลาสนะครับหรือกิจกรรมเสรีนะครับที่เรามีให้กับเด็กของเรานะครับตอนนี้นะคะจะเป็นการเรียนร้องการแสดงของระดับชั้นอนุบาลปีที่1ปีที่2ค่ะทับ1หรือ2นะคะในชื่อชั้นแสดงที่ชื่อว่าเสียงเล็กเขื่อนเทวดาบนฟ้านอกจากนั้นแล้วนะคะเราจะมีการแสดงของระดับชั้นอนุบาล3ประถมปีที่1ถึง6นะคะที่ยังรอให้ทุกท่านได้รับชมอยู่นะคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงการแสดงชุดที่4แล้วนะคะยังเหลืออีกตอนนี้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมนะครับหรือคุณครูผู้ฝึกสอนชั้นประถมศึกษานะครับช่วยส่งของซีดีด้านข้างเวทีด้วยนะครับสำหรับโชว์ที่จะเป็นการโชว์นะครับสำหรับนักเรียนต่างชาติด้วยนะครับ For the following shows, we would like to remind the following teachers to please submit your CDs. In preparation for your show, please submit to our operator here of the sound system on our right side. ตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วใช่ไหมครับคุณครูพร้อมแล้วเริ่มการแสดงได้เลยครับ
ทองรักคน15 ปีทำเพื่อลาเพื่อไทยคำชาสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยเทพรอทานเพื่อเราคนที่แนวทางกล้าจะยังเด็กตลอดการครองราชยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีปลาวันข้าวชาวไทยพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสารก็ใครหมอใครทำเช้าสวยมาเป็นติดทองยังเพชรผู้ติดทองยังเพชรผู้ติดทองยังเพชรพระบาททรงเป็นพระเป็นมหาภูมิพลมหิตาธิเบศรามาธิปดีสยามเป็นนาธิราชบรมทรงสถิตราชาไทยเป็นดวงใจของแผ่นดินทรงสถิตราชาไทยสูงกว่าใครแผ่นดิน จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาล2-1นะฮะ2-2นะครับยังมีอีกมีความเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล2ของเราด้วยครับ ก็เรือหายไปตัวหนึงด้วย ไม่ทราบว่าลูกชายใครนะคะหน้าตาคุณครูหรือเปล่า ฟังนามสกุลแล้วเป็นคุณขอขอบคุณมากเลยสำหรับผู้ปกครองคุณครูนะครับที่ร่วมฝึกสอนจนสำเร็จเป็นครูผลงานสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจกันในวันนี้นะครับเด็กๆได้รับของรางวัลด้านล่างเวทีเลยนะครับและตรงเวที